ทิ้งท้ายว่าความเป็นความที่จิตเป็นอิสระเนาะลำดับนะลำดับความเป็นอิสระแรกๆก็อิสระจากทางกายคือคือวางกายได้นะคะนะแล้วก็มาอิสระทางพวกอารมณ์หยาบแล้วก็อารมณ์ละเอียดคือไม่สนใจอารมณ์ที่มากระทบแล้วก็เป็นอิสระจากสมมุติบัญญัตินะคะจากหยาบแล้วก็ละเอียดเรียกว่าพอจิตมันหลุดแล้วมันก็จะคลายสมมุติทั้งหลายเลยกลายเป็นอิสระแต่มันยังไม่สุดอีกนะมันต้องปฏิบัติต่อไปอีกมันก็จะละเอียดเรียกว่ามันต้องเป็นอิสระต่อตัวมันเองด้วยตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะเป็นอิสระต่อตัวมันเองอันนี้คือสุดยอดของความเป็นอิสระที่จิตเป็นอิสระเพราะอะไรเพราะมันไร้ตัวตนเป็นสภาพจิตที่ไร้ตัวตนเรียกว่าไม่อารมณ์บัญญัติเนี่ยกลายเป็นเรื่องจิ๊บจอยไปเลยสุดท้ายแล้วมันต้องไร้ตัวตนเลยสลายตัวตนไปแหละอิสระจากตัวตนนี้มันละเอียดยิบเลยนะคือลำดับขั้นของการปฏิบัติตามความเพียรของเราเนี่ยพอเข้าถึงเราจะรู้จักจิตที่เป็นอิสระเสรีเลยเมื่ออิสระได้ขนาดนี้มันก็แจ้งประจักษ์พระนิพพานเลยแบบเต็มนะคะวันนี้แม่ชีก็พูดเรื่องพระนิพพานตามความเห็นแม่ชีพระนิพพานไม่ใช่เหมือนแก้วค่ะพระนิพพานเป็นคำเรียกของจิตที่มันหมดเหตุปัจจัยแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเท่านั้นนะเราจะแจ้งประจักษ์ด้วยตัวเองหายสงสัยทันทีเลยถ้าเราแจ้งประจักษ์ตัวเองนะไม่สงสัยเลยปัญญาที่เกิดคำเดียวนะคะไม่ยืดเยื้อนะคะก็เมื่อวานพูดถึงตรงนี้นะต่อมาวันนี้มาต่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ตรงทั้งหมดเลยจริงหรือไม่เราจะสามารถการันตีได้นะคะจะจริงหรือไม่จริงดังที่พระพุทธเจ้าตรัสก็เกิดจากที่เราประจักษ์แจ้งด้วยตัวเองบางทีตำราที่เราอ่านเนี่ยมันจะถูกผิดแต่เราก็จะรู้เองนะบางตำรามันก็ไม่ตรงนี่คือเกิดจากการที่เราดูจิตเป็นตั้งแต่แรกเลยเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ยสังเกตจิตแล้วก็เติมสติลงไปอย่างมั่นคงเราจะได้สมาธิที่ตั้งมั่นเราจะเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงตามลำดับของมันฉะนั้นฝึกสติให้ได้สมาธิที่ตั้งมั่นนะคะถ้าฝึกสติไม่ดีจะได้สมาธิแบบหัวเตาค่ะ ที่นั่งนิ่งๆเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่สามารถรักษาสติให้คงที่ได้นะมันเลยนิ่งถลำไปหายไปอันนี้มันเป็นมิจฉาสมาธินะมันผิดทางแต่สติที่ฝึกอย่างถูกต้องจะต้องเป็นสัมมาสมาธิที่หลังสติที่ฝึกถูกต้องเนี่ยมันจะกลายเป็นสัมมาสมาธิเป็นสมาธิตั้งมั่นมันไม่ไหลตามสภาวะปรุงแต่งต่อยอดนะไม่ไหลตามความฟุ้งความอะไรเนี่ยไม่ไหลตามสภาวะอารมณ์ใดๆหมดเลยจะมีความตั้งมั่นมันก็จะรักษาตัวมันเองมันตั้งมั่นอย่างแบบโดมันไม่งอนแง่นเลยนะไม่งอนแง่นคอนแคนความตั้งมั่นเนี่ยมันพร้อมจะรู้จะเข้าใจทุกอย่างแต่มันต่างจากสมาธิที่มันเป็นมันสมาธิสงบสมาธิแบบเนี้ยมันคล้ายกับโมหะนะมันมีความหลงอยู่หลงยังไงเพราะมันทำให้ขาดความเป็นอิสระไงมันไม่ได้อิสระนะสังเกตดูจิตที่เข้าถึงสมาธิแบบเนี้ยมันจะเป็นจิตที่ขาดอิสระเพราะว่าสมาธิเนี่ยมันจะพยายามครอบงำจิตใช่ไหมท่านลองคิดดูถึงแม้ว่ามันจะมีความสุขจากสมาธิก็จริงนะไอ้สมาธิสงบเนี่ยแต่มันก็เต็มไปด้วยสิ่งที่ครอบงำนะมันเป็นความสุขที่เกิดจากจิตเราไปปรุงขึ้นมามันต่างจากสมาธิที่มันตั้งมั่นสมาธิที่ตั้งมั่นมันไม่ได้ปรุงนะไม่ได้เกิดจากการที่จิตปรุงนะมันตั้งมั่นโดยธรรมชาติของมันเองนะคะฉะนั้นมันจะมีสภาพความเป็นกลางนะคะมันก็จะเมื่อมีความเป็นกลางมันก็จะเดินมรรคได้อย่างถูกต้องความจริงแล้วสภาพที่จิตตั้งมั่นเนี่ยมันคือสภาพจิตเดิมแท้ของเรานั่นแหละจิตที่มันตั้งมั่นเนี่ยมันเป็นสภาพเดิมแท้ของจิตเรานะเดิมแท้จิตเรามันเป็นแบบนั้นแต่พอเราอยู่ในทางโลกเนี่ยมันก็มีกิเลสเข้าครอบงำที่ว่าจิตสภาพเดิมแท้ของเรามันเป็นแบบนั้นแหละเราก็ควรจะให้จิตมันดำรงแบบนั้นของมันนะถ้าเราปฏิบัติถูก
ดูจิตถูกต้องเนี่ย จิตมันจะเข้าสู่สภาพเดิมของมัน คืออะไรรู้ไหมคือความเป็นธาตุรู้นั่นแหละในความเป็นธาตุรู้มันจะมีความตั้งมั่นในตัวมันเองความตั้งมั่นเนี่ยมันทำให้มันเห็นตัวเองเห็นอะไรหลายๆอย่างเห็นเราเคยยึดมั่นถือมั่นเคยรุ่มเคยหลงเคยผูกพันเนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อเห็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าต้องไปถอดไปถอนต้องวางลงหน้าอะไรเงี้ยไม่ต้องบอกมันเลยมันเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าสภาพจิตที่มันเป็นธาตุรู้อ่ะมันจะถอนมันจะละของมันเอง โดยหลักธรรมชาติของมันคำว่าอุปทานใดๆเมื่อถึงเวลามันจะขาดมันถึงเวลามันจะขาดออกไปเลยอุปทานไม่เข้ามาได้เลยจิตที่ขาดอุปทานคือจิตที่มันสำลอกตัวเองออกมาจากสภาวะหนึ่งไปสู่สภาวะหนึ่งบ้านไม่ทีฝนตกใหญ่เลยค่ะขอนอกเรื่องนิดนึงนั่นแหละค่ะอันนี้เป็นสภาพจิตที่มันละอุปทานจากอุปทานหนึ่งไปหาอุปทานหนึ่งจนเรียกว่าจนกว่ามันจะเป็นอิสระอย่างแท้จริงแหละคล้ายๆว่ามันสำลอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นแต่ไม่ชีจะเห็นลักษณะมันจะเป็นแบบมันสลายเป็นเปาะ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 ไปเลยนะจิตที่เป็นอิสระมันหมายถึงจิตที่มันไร้อุปทานมันจะอยู่ด้วยตัวมันเองจิตนี้นะเป็นธาตุรู้เนี่ยไอ้สภาพจิตที่ไร้อุปทานเนี่ยมันเป็นสภาพจิตที่อิสระอย่างยิ่งไม่เป็นเมืองขึ้นของใครอะไรกันเป็นแบบเนี้ยสิ่งใดๆสิ่งต่างๆมันก็จะมีโดยธรรมชาติของมันสภาพจิตที่เป็นอิสระมันผ่านขบวนการแบบที่เรียนรู้มันจะรู้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแหละมันจะผ่านของมันเองมันจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างคือธรรมชาติที่เป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่านี้นะคะมันจะรู้มันเองว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เนี่ยเมื่อไม่เห็นอย่างนี้นะตามความเป็นจริงแล้วนี่แหละคือความเข้าใจอย่างถูกต้องตามหลักแห่งสัจธรรมเรียกว่ามันจะไม่ไปแตะตัวตัณหาเลยนะความดิ้นรนอยากเป็นนู่นเป็นนี่ตัณหาจะถูกระงับโดยธรรมชาติของมันมันจะมีความสงบอยู่ภายในนะคะสภาวะเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่าสิ่งที่มันอยู่ภายในอ่ะคือมีความสงบเย็นเรียกว่าท่านเคยได้ยินไหมอริยกันตสินน่ะนั่นแหละมันมีสิ่งไปในตัวมันเกิดพันธิพานไปในใจพันธิพานก็คือความเย็นเหมือนกันเย็นอกเย็นใจอยู่ภายในนั่นแหละเพราะมันรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะมันหมุนไปตามเหตุปัจจัยทั้งสิ้นจิตของเราเป็นผู้รู้และเข้าใจมันก็จะไม่ไปแตะไม่ไหลไม่ไปตามอะไรทั้งนั้นแหละปล่อยให้มันทุกอย่างมันทำหน้าที่ของมันโดยธรรมชาติของมันเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพื่ออะไรมามันตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอะไรเกิดขึ้นนะมันไม่มาเกิดตลอดหรอกนะคะให้จำคำนี้เลยนะฟุ้งก็ฟุ้งไม่ตลอดค่ะเดี๋ยวมันก็ดับไปนะคะมันสลายตัวมันเองมันอาศัยเหตุปัจจัยมันจึงเกิดขึ้นไม่มีอะไรที่ไม่อาศัยเหตุปัจจัยนะไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นมาลอยๆนะมันต้องมีเหตุปัจจัยทำให้เกิดขึ้นทั้งนั้นแหละแต่ว่าคนทั่วไปเป็นไงเขาไม่รู้จักตรงนี้นะเขาไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ความจริงเขาจึงยึดถือปกติมันมีอุปทานที่ไม่จริงๆแล้วคนเราเนี่ยมันมีอุปทานที่ไม่สามารถละได้นะเรียกคือเอาอุปทานอะไรมาที่ละไม่ได้อุปทานขันไงเรายังมีขันอยู่ไงเพราะมันโยงใยโยงใยชีวิตเราอ่ะมันทำงานเป็นระบบของมันนะเราไม่สามารถละอุปทานตัวนี้ได้อุปทานตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องของชีวิตตราบใดที่เรายังไม่ตายประมาณนี้นะมันก็มีอุปทานเช่นนี้อยู่มันคืออุปทานแห่งหลักธรรมชาติของมันอ่ะกายและจิตมันธรรมชาติของชีวิตมันก็มีอุปทานในตัวของมันอยู่แล้วนะคะแต่อุปทานที่เราละได้ถอดได้เนี่ยคลายได้เนี่ยเป็นอุปทานที่จิตมันรู้และเข้าใจมันก็จะสำลอกจากอุปทานหนึ่งไปสู่อุปทานหนึ่งนี่คืออุปทานที่เป็นตัวขัดขวางกีดกั้นตัวสร้างทำให้จิตเศร้าหมองอะไรเงี้ยมันจะพัฒนาไปตามลำดับจากเศร้าหมองไปเรื่อยๆจนสู่ความผ่องใสก็คือละอุปทานหยาบไปสู่อุปทานละเอียดแล้วก็สู่ทำที่ไร้ซึ่งอุปทานเลยเมื่อถึงจุดหนึ่งมันจะรู้ด้วยตัวเองว่าจิตเป็นอิสระแล้วอย่างยิ่งนะคะปฏิบัติแบบเนี้ยไม่ขึ้นกับอะไรเราไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่ไปดูจิตแค่นั้นเอง
จิตดวงนี้มันเข้าถึงความเป็นเนื้อเดียวกับพระนิพพานแหละนะคะ มีสภาพหมดจดเนี่ยเหมือนกับพระนิพพานนั่นแหละจะรู้ด้วยตัวเองคือมันจะไม่มันไม่ขึ้นกับดินฟ้าอากาศจะร้อนจะหนาวก็จะงั้นแหละนะคะไม่ขึ้นกับดินฟ้าอากาศไม่ขึ้นกับสภาวะใดไม่ขึ้นแม้แต่พระอรหันต์นะไม่ขึ้นแม้แต่ครูบาอาจารย์ไม่ขึ้นกับพระอรหันต์ไม่ขึ้นต่อพระพุทธเจ้าด้วยจิตแบบเนี้ยพระอรหันต์และพระอรหันต์กับพระเจ้าเนี่ยเพราะพระอรหันต์กับพระเจ้าเนี่ยยังบัญญัติไว้นะยังบัญญัติความบริสุทธิ์ของพระนิพพานนะพระจิตดวงนี้มันจะไม่ขึ้นกับอะไรทั้งนั้นแต่พระนิพพานบริสุทธิ์มาตั้งแต่ไหนแล้วพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์บัญญัติความบริสุทธิ์ของพระนิพพานว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่จริงๆพระนิพพานบริสุทธิ์มาแต่เดิมอยู่แล้วจิตที่ฝึกอย่างถูกต้องจะเป็นจิตที่เป็นเนื้อเดียวกับพระนิพพานนะคะพระนิพพานก็มีสภาพอย่างนั้นเราจะรู้ด้วยตัวเองว่าจิตของเราบริสุทธิ์อย่างยิ่งไม่มีอะไรแปะเปื้อนสักนิดเดียวถ้าปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะเรียกว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันทั้งชีวิตเรามันก็เป็นไปด้วยเหตุและปัจจัยจิตของเรารับเรื่องทางโลกเรียกว่าเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรเนี่ยประดังประเดเข้ามาเราก็รับรู้ได้หมดเห็นไหมสภาพจิตมันก็พร้อมที่จะปรุงให้เรารู้ว่าอันนี้มันคืออันนี้อันนั้นมันคืออันนั้นคือมันเรียกว่าเราไปตีค่าตีความหมายในตัวเสร็จสับแต่ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ถึงแม้มันจะถูกบัญญัติออกมาตีค่าตีความหมายจริงๆแล้วมันก็จะไม่สามารถเรียกว่าปนเปื้อนกับสภาพจิตที่บริสุทธิ์ได้แต่นิดเดียวนะเหมือนก็บอกว่าจิตพระอรหันต์เนี่ยเหมือนจิตที่น้ำกลิ้งบนใบบัวใช่ไหมอยู่ในทางโลกมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ตลอดแต่จิตดวงเนี้ยมันจะไม่ปนเปื้อนนะคะมันจะแยกออกไปต่างหากมันเป็นเหมือนสภาวะอีกอันหนึ่งต่างหากนะคะแต่จะบอกว่ามันจะเป็นอีกอันหนึ่งต่างหากมันก็ไม่ถูกทีเดียวนะเพราะมันเป็นธรรมชาติที่เป็นหนึ่งเดียวล้วนเลยคือจิตนอกจิตในมันเป็นหนึ่งเดียวของมันอยู่แล้วพอๆกับที่มันเป็นเหตุปัจจัยนั่นแหละเรียกว่ามันไม่ได้จำแนกแจกแจงว่ามันเป็นคนละอันนะจริงๆอ่ะแต่แม่ชีสอนตั้งแต่แรกว่ามันมีจิตนอกจิตในเพื่อความง่ายต่อการปฏิบัติจริงๆมันมาด้วยกันมันเป็นอันเดียวกันอันนี้คือความบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งที่เป็นธรรมชาติล้วนๆเรียกว่าธรรมชาติล้วนๆก็คือเรียกว่าธรรมทอทงรอเรือสองตัวแล้วก็มาธรรมชาติทุกอย่างเรียกว่าธรรมหมดการปฏิบัติธรรมเพื่อความต้องการเข้าถึงธรรมะเนี่ยก็คือการเข้าถึงความเป็นธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติสากลล้วนๆไม่ใช่ธรรมชาติที่บุรุษทั่วไปที่บุคคลทั่วไปทึกทักเอาว่าไอ้มันเป็นต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอันนี้อันนั้นมันเป็นสมมติหมดอันนี้มันคืออันนี้มันคืออันนี้เห็นไหมมันสมมติมันบอกหมดแม้กระทั่งปริยัติก็เป็นสมมติเรียกว่าธรรมชาติเนี่ยมันจะอยู่เหนือจินตนาการอยู่เหนือจินตนาการอยู่เหนือการคาดคะเนคือสภาพจิตที่มันเป็นพระนิพพานอย่างแท้จริงเนี่ยพระนิพพานมันเป็นชื่อเรียกสภาพจิตที่มันหมดเหตุปัจจัยอย่างที่แม่ชีบอกแต่เหตุปัจจัยก็ยังมีอยู่เป็นประจำโลกใช่ไหมแต่พระนิพพานแม้จะอยู่ในโลกแต่มันก็พ้นจากเหตุปัจจัยอันนี้คือความแปลกนะคะคล้ายๆกับว่าเหมือนกับว่าความทุกข์มีความทุกข์แต่สภาพที่ไม่มีทุกข์เข้าไปอยู่ด้วยเนี่ยไหมมันมีความทุกข์อยู่แต่มันมีสภาพที่ไม่มีความทุกข์เข้าไปอยู่ภายใต้ความทุกข์นั้น อย่างที่บอกอุปมาเหมือนน้ำกิ้งบนใบบัวแบบนั้นอ่ะแต่มันไม่ถูกความทุกข์ครอบงำคือมีความทุกข์แต่ไอ้ความไม่มีความทุกข์มันเข้าไปอยู่ด้วยมันก็ไม่ถูกความทุกข์ครอบงำนะมันอยู่ด้วยกันแต่ไม่ครอบงำกันมันจุงอยู่เหนือทุกข์ตลอดนะแต่มันก็ยังมีทุกข์อยู่นะตราบใดที่ยังอยู่เนี่ยแต่มันอยู่เหนือทุกข์เนี่ยเข้าใจคำนี้ไหมมีคำว่าทุกข์ยังมีอยู่แต่ไม่มีผู้ทุกข์เห็นไหมนิพพานยังมีอยู่แต่ไม่มีผู้เข้าถึงหนทางมีอยู่แต่ไร้ผู้เดินอันนี้คำสอนพระเจ้านะลึกซึ้งไหมลึกซึ้งมากเลยนะอย่างนี้แหละมันเกิดจากเราฝึกจิตดูจิตให้ถูกทาง
มีสติสมาธิถูกต้องแล้วทุกอย่างมันจะจัดสรรของมันเองนะคะมันจะพัฒนาไปตามลำดับจนจบจิตแหละถ้าเรากระตุ้นความเป็นธาตุรู้ให้มันเด่นขึ้นมานะเราดูมันบ่อยๆดูไอ้ธาตุรู้บ่อยๆที่ไม่ชี้ได้จิตในจริงๆมันคือธาตุรู้มันก็จะเดินทางของมันเองเมื่อมันรู้แล้วมันก็แบบมันก็จะจบรู้มันแหละทำไมมันจะไม่จบเพราะมันเป็นธาตุรู้ยังไงมันต้องจบแหละจะช้าจะเร็วนะขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยคือการทำความเพียรนั่นแหละอย่างเช่นที่เราบอกว่ารู้แล้วละรู้เลยละส่วนไหนก็เป็นอย่างนี้นะครูบาอาจารย์ก็พูดแบบนี้แล้วแต่สไตล์การสอนแต่ละท่านรู้แล้วละรู้แล้วละเนี่ยรู้แล้วละเนี่ยมันเป็นเจตนาที่เราจะไปล้านไปให้มันจบใช่ไหมรู้แล้วละรู้แล้วละมันก็จะจบเราเจตนาที่จะไปให้มันจบจริงๆแล้วมันไม่เป็นธรรมชาตินะมันขัดต่อธรรมชาติจริงๆปฏิบัติจริงๆก็แค่รู้อย่างเดียวรู้อย่างเดียวมันจะจบหรือเปล่าไปอีกเรื่องหนึ่งตอนแม่ชีปฏิบัติเมตตาเจโตวิมุตติสุดท้ายก็รู้อย่างเดียวรู้อะไรบางทีมันก็ไม่รู้อะไร แต่รู้แต่เมื่อแบบมาถึงจุดหนึ่งเราจะเห็นสภาพแห่งความจบเห็นลักษณะแห่งการจบในความรู้นั้นๆรู้ไม่ต้องรู้ละรู้ไปเลยสภาพธรรมชาติจริงรู้จนกระทั่งจิตดวงเนี้ยมันเข้าถึงความเป็นธาตุรู้ใช่ไหมซึ่งอยู่กับปัจจุบันธาตุรู้มันจะอยู่กับปัจจุบันความเป็นธาตุรู้มันจะมีกำลังที่พร้อมจะจบอยู่แล้วในความเป็นธาตุรู้มันพร้อมจะจบแหละตราบใดที่ธาตุรู้ยังมีความเป็นตัวตนมันก็ยังจบไม่ได้นะดังนั้นมันจึงจำเป็นที่จะต้องสลายความเป็นตัวตนของมันนั่นแหละคือจะจบบริบูรณ์นี่คือธาตุรู้ที่สลายตัวเองเข้าสู่ความเป็นศูนย์ไอ้เป็น1 2 3 4 5น่ะมันเป็นมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วเป็นตามบัญญัติน่ะเมื่อปฏิบัติถึงจุดหนึ่งมันจะกลายเป็นศูนย์หมดว่างเปล่านะคะไร้ซึ่งความเป็นตัวตนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะมันจะว่างเปล่าจิตดวงนั้นมันจะว่างมันไม่มีอะไรที่มันจะเข้าไปปนเปื้อนแล้วมีสังขารอยู่ก็คิดไปตามเรื่องแต่มันจะมีอย่างที่บอกว่าคือมีความทุกข์อยู่แต่ว่ามันจะไม่ไอตัวที่ไม่มีความทุกข์มันเข้าไปอยู่อย่างนั้นด้วยเข้าไปอยู่กับไอความทุกข์นั่นแหละแล้วมันก็ไม่ทุกข์นะคะเนี่ยพอจะเข้าใจไหมเรียกว่าเราอยู่ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติของเรานี่แหละสั่งสมความรู้ความเข้าใจมันสังเกตสังกาจิตนะที่แน่ๆถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจแต่ถ้าทำถูกทางนะจิตมันก็พัฒนาของมันเองนะตอนนี้ไม่เข้าใจหรอกแต่ว่ามันจะพัฒนาจนเราเข้าใจเองมันก็จุดจบจนได้แหละสภาพที่จิตจบเนี่ยจิตมันจบแล้วมันไม่ไปต่อแล้วนะพัฒนาต่อไม่ได้นะมันจบถึงบอกว่าเราทำงานในทางโลกไม่มีวันจบแต่ถ้าเรามาปฏิบัติธรรมในทางธรรมมันมีจุดจบให้เราเลือกเอาเราจะเอาแบบไหนทางโลกไม่มีจุดจบค่ะไม่รู้กี่ชาติกี่ภพกี่ชาติแต่ทางธรรมมีจุดจบเราจะรู้ด้วยตัวเองนะคะมีคนถามแม่ชีว่าแอบดูจิตเป็นยังไงแม่ชีที่แม่ชีบอกให้แอบดูมันดูได้เป็นยังไงบางทีก็พูดแบบนี้นะบอกมันไม่ได้แอบหรอกก็คือเช็คดูตรวจดูว่ามันเป็นยังไงเช็คดูว่ามันเป็นยังไงสักพักก็ดูอีกเนี่ยไม่ให้จ้องเพราะว่าจ้องแล้วมันจะเกิดสมาธิมันมีบางคนเขาทำผิดเขาไปจ้องมันไปจ้องจิตว่าเมื่อไหร่มันจะโผล่มาเงี้ยไม่เอาฮะมันจะเกิดสมาธิไอ้ที่มันสมาธิความสงบอ่ะมันจะจ้องเป็นอารมณ์มันจะเป็นอารมณ์เป็นหนึ่งอ่ะเขาเรียกเอกคตาเนี่ยมันผิดมันก็เป็นสมาธิอีกแบบหนึ่งเกิดสมาธิทำให้จิตตัวนี้มันขัดความอิสระได้ไอ้สมาธิไอ้นั้นอ่ะมันไม่ใช่สมาธิมันเป็นสมาธิมันไม่ได้อยู่ในมรรคนะในองค์มรรคสมาธิแท้จริงมันจะเอื้อให้จิตเป็นอิสระแล้วก็สมาธิแต่สมาธิสงบมันไม่เกี่ยวอะไรนะมันไม่ได้เอื้อนะไม่ได้เอื้อต่อการให้เราเกิดความรู้ความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งหรอกมันไม่ได้ทำให้จิตเราเป็นอิสระได้นะเพราะมันครอบงำเราก็มีความสุขอยู่ตรงนั้นนะแป๊บเดียวเลย
เออสมาธิไอ้สงบเนี่ยมันเป็นมันถูกปรุงขึ้นมาสร้างขึ้นมาด้วยการเพ่งจ้องเรางั้นเราอย่าไปจ้องมันเราเช็คดูแป๊บนึงก็ไปทำอะไรก็ได้เนี่ยแล้วก็เช็คใหม่อะไรเงี้ยเนี่ยถ้าไปจ้องมันเป็นการสร้างขึ้นมากลายเป็นของปลอมนะอะไรที่สร้างขึ้นเป็นของปลอมไม่ใช่ของจริงค่ะของจริงจะมีอยู่แล้วเรียกว่าถ้าเราไปจ้องมันกลายเป็นสมาธิสงบเรียกว่ามันกลายเป็นว่าเออมันกัดบริเวณจิตให้มันขาดอิสระไงอยู่กับความสงบตรงนั้นนะเออเราเช็คดูบ่อยๆดีที่สุดเลยเห็นแล้วก็เลิกสักพักก็ดูอีกเห็นแป๊บเดียวแล้วก็เลิกดูสักพักก็ไปดูอีกเงี้ยแค่นี้เองไม่ได้เสียเวลาอะไรเลยนะเดินไปก็เช็คดูเดินไปก็เช็คดูเนี่ยที่เราไม่ทำบางทีเราลืมเราอะไรเงี้ยสติเรายังไม่ได้ไงเนี่ยว่าทำแบบนี้แหละปลอดภัยที่สุดแหละแต่ว่าการปฏิบัติแบบนี้เนี่ยนะบอกเลยว่าเราจะไม่เก่งสมาธิสงบนะใครต้องการคุณวิเศษตรงนี้จะไม่มีนะแต่ว่ามันทำให้จิตเข้าสู่ความหลุดพ้นได้อย่างรวดเร็วแค่นั้นเองเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาทำสมาธิ